นี่ครับลูกเบลเริ่มเฮิมนี่ครับนี่ยังไม่ใช่ลูกใหญ่ที่สุดนะครับเดี๋ยวจะมีลูกใหญ่กว่านี้ครับนี่เจอละสำหรับใบโหระพาก็สามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูเหมือนใบกระเพราใช่ไหมครับดูความแตกต่างและความสมบูรณ์ของต้นมะกรูดนะครับต้นนี้โตมากแล้วก็สวยงามออกกิ่งก้านสาขาเพิ่มขึ้นมาเป็นต้นมะกรูดที่สวยงามเบิ่มเฮิ่มนะครับนี่ครับสวัสดีครับผมทักจากทักสตอรี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของผมในเมืองนิชิวากิจังหวัดเฮียวโกะเพื่อมาดูผลงานในการปลูกพริกของผมที่เมืองนิชิวากิว่าผลงานจะออกมาสวยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับแต่แน่นนี่ครับปีนี้ได้กินพริกสดๆแน่นอนครับเพราะว่าต้นพริกที่ผมปลูกไว้ก่อนเดินทางกับประเทศไทยเขาก็เติบโตสวยงามนะครับพร้อมกับหญ้าที่โตขึ้นมาพร้อมกับต้นพริก วันนี้หน้าที่ของผมก็คือต้องถอนต้นหญ้าทิ้งนะครับเพื่อให้แปลงพริกของผมนั้นมีความสวยงามนะครับต้นมะละกอที่ปลูกไว้ก็เติบโตมากถือว่าเติบโตเลยนะครับปีนี้ก็ต้องมาลุ้นดูว่าเขาจะสามารถผ่านฤดูหนาวไปได้หรือเปล่าถ้าผ่านฤดูหนาวไปได้ปีหน้าเชื่อเหลือเกินว่าผมจะได้กินมะละกอนะครับตรงนี้คือต้นกระเพรานะครับก็แตกกิ่งก้านสาขาสวยงามนะครับมีกระเพราโหระพาครับโหระพาก็สวยงามครับมีต้นเมล็ดแมงลักด้วยนะครับนี่สวยงามนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือนะครับก็ออกดอกมาละส่วนนี้บ้าบอคอแตก ผมบ้าพลังในการปลูกผักบุ้งนะครับคือเมล็ดมันเหลือเยอะจะทิ้งก็เสียดายก็บ้าบอปลูกซะแบบล้นกระถางนะครับเขาก็เลยเติบโตน้อยเดี๋ยวผมจะถอนออกเป็นบางส่วนนะครับตกแต่งให้เขาไม่อัดแน่นกันแบบนี้นะครับถ้าอัดแน่นเยอะเนี่ยดูครับเขาก็จะไม่เติบโตส่วนนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับสามารถตัดกินได้แต่ส่วนนี้ไม่ได้นะครับผมหว่านเยอะมากส่วนต้นผักชีนะครับก็ออกมาพอสวยงามนะครับดินมันเป็นดินเก่านะครับดินเก่าที่ผมปลูกมา 2-3 ปีแล้วมันก็ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีอาหารไม่มีปุ๋ยอยู่ข้างในเพราะว่ามันเป็นดินเก่าจึงทำให้ต้นของผักชีนั้นไม่เติบโตนะครับจะต้องทำการให้ปุ๋ยนะส่วนต้นมิ้นสวยงามครับสวยงามแตกพุ่มสวยงามมากต้นนี้เป็นต้นถั่วฝักยาวนะครับจะเอาไว้หรือเปล่า ก็เติบโตสวยงามส่วนมะเขือเทศที่ปลูกไปต้นนี้ก็ออกลูกมาให้ผมได้กินแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไม่พร้อมยังไม่สุกด้านนี้ก็เป็นพริกนะครับมีพริกจินดานะครับพริกขี้หนูตัวนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าต้นลักษณะไหนคือต้นของพริกขี้หนูแล้วก็ต้นพริกจินดานะครับต้องรอให้เขาออกลูกมาก่อนตรงนี้ก็เป็นต้นขมิ้นนะครับนี่ครับก็แตกพุ่มออกมาสวยงามตรงนี้ก็เป็นต้นข่านะครับกำลังแตกออกมาเล็กน้อย
ส่วนต้นพริกทั้งหมดนะครับก็ออกดอกสวยงามปีนี้ก็คงได้เก็บกินแค่ช่วงเดียวนะเพราะว่าผมปลูกช้าปกติที่ผมเคยปลูกในประเทศญี่ปุ่นจะได้เก็บประมาณ2ช่วงได้นะครับต้นพริกปีนี้เข้าสู่เดือน7แล้วต่อไปก็เป็นเดือน8เดือน9ก็เข้าสู่ฤดูหนาวก็ลุ้นดูนะครับว่าจะสามารถเก็บกินได้2 รอบหรือเปล่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนต้นแตงกวานะครับโอ้โหลูกเบิ่มเทิ่มนะครับดูครับนี่ครับผลผลิตแตงกวานี่ครับเป็นไงครับลูกโตมากนะครับเดี๋ยวจะเอาถุงมาเก็บผมไม่ได้ทำที่ให้เขาเลื้อยขึ้นออกลูกได้สะดวกสบายนะครับผลผลิตจึงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะผมปลูกเอามันเฉยๆปีนี้ส่วนด้านนี้ก็น่าจะเป็นต้นฟักทองนะครับเครือฟักทองแล้วก็มีแตงโมด้วยนี่ต้นแตงโมนะครับแตงโมนี่ก็ต้องรออีกสักพักนึงกว่าจะได้เห็นลูกเขานะครับส่วนตักครับคือหญ้าหรือเปล่าดึงทิ้งได้เลยครับส่วนต้นตะไคร้ก็ประสบความสำเร็จนะครับแตกใบแตกพุ่มออกมาอย่างสวยงามเราก็จะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับให้เขาแตกกอออกมาเยอะๆก่อนปีหน้าค่อยว่ากันถ้าเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับเราก็ต้องตัดใบเขาออกไปเพื่อลดการคายน้ำเพื่อให้เขาอยู่รอดผ่านฤดูหนาวที่เมืองนิชิวากิไปแล้วก็มาวัดดูปีหน้าอีกทีนึงนะครับมีคุณป้าบอกว่าลูกชายเขาชอบอาหารไทยแล้วก็ปลูกผักไทยอยู่เยอะพอสมควรพอเข้าสู่ฤดูหนาวเขาก็บอกว่ามันตายผมก็จะมาลุ้นดูว่าต้นตะไคร้แล้วก็ต้นมะละกอนะครับจะรอดหรือเปล่ารวมถึงต้นมะกรูดด้วยวันนี้ผมเดินทางมากับครูเปียวครับสวัสดีครับครูเปียวสวัสดีค่ะสวัสดีครับครูเปียวเพิ่งเดินทางขึ้นมาอยู่กับอาจารย์ล็อกนะครับสวัสดีครับอาจารย์ล็อกวันนี้เราจะมาถอนหญ้ากันนะครับนี่ครับสวยงามนะครับหญ้าด้านนี้ คือหญ้าได้น้ำได้ฝนได้ความร้อนได้แสงแดดเขาก็จะเติบโตอย่างสวยงามไม่ต้องให้ปุ๋ยนะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับระบบสปริงเกอร์น้ำฉีดของผมทำให้ต้นกล้าพริกกะเพราโหระพารวมถึงมะละกอตะไคร้ต่างๆแล้วก็หลายชนิดครับที่ผมปลูกไว้อยู่รอดปลอดภัยไม่ตายสักต้นนะครับต้องบอกว่าประสบความสำเร็จนี่ต้นกระเพรานะครับกลิ่นหอมนะครับกะเพรากลิ่นหอมมากเดี๋ยวจะพาไปดูโซนอื่นนะครับ เนื่องจากต้นกล้าโหระพาของผมมันมีเยอะมากผมขยำทิ้งไปก็เยอะบางส่วนที่เหลือผมก็มาแบบจำปักไว้แถวนี้นะครับเขาก็เติบโตมาสวยงามนะครับนี่ครับโหระพากำลังแตกกอสวยงามขนมจีนน้ำยาสูตรคนใต้ต้องเข้าละเดี๋ยวจะต้องเก็บไปให้อาจารย์ออยนะผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการทำขนมจีนน้ำยานะด้านนี้เป็นต้นส้มนะครับคาดว่าปีนี้น่าจะได้กินนะครับมี1 ลูก2 ลูก3 ลูก4 ลูก5 ลูก6 ลูกนะครับมีประมาณ6 ลูกก็เดี๋ยวจะพยายามให้ปุ๋ยแล้วก็ดูแลเขานะครับนี่ครับยังไม่ตายนะครับสำหรับ
ก้ามะเขือนะครับผมเอาทิ้งไว้ตรงนี้เขาก็ยังอยู่รอดเพราะว่าได้น้ำตลอดครับต้นบลูเบอร์รี่สายพันธุ์นี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ออกล่าช้านะครับสายพันธุ์ทั่วไปเนี่ยหมดไปละแต่สายพันธุ์นี้ยังอยู่นะครับอร่อยหวานอมเปรี้ยวนะครับอร่อยสุดๆนะครับดูครับเก็บกินได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับอร่อยมากๆหวังว่าปีหน้าผมจะได้กินเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวให้ดูมะนาวยักษ์นะครับดูครับนี่ยังไม่โตเต็มที่นะครับลูกเบิ่มเพิ่มลูกโตมากนะครับปลูกปีแรกก็ได้กินเลยครับมี1 ลูก2 ลูก3 ลูก4 ลูก5 ลูกนะครับ6 ลูกนะครับได้กินแน่นอนสำหรับมะนาวและก็ส้มเดี๋ยวให้ดูต้นมะกรูดนะครับต้นมะกรูดก็โอเคนะครับรอดไม่ตายแต่ว่าเขาก็จะเจอกับหนอนนะครับหนอนญี่ปุ่นชอบใบมะกรูดมากก็ต้องดูแลต้องจัดการนะครับตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาก็ปล่อยให้เขากินเรากินหนอนกินก็แบ่งกันนะครับสำหรับต้นมะกรูดใบมะกรูดสำหรับต้นแอปเปิลต้นนี้ก็ไม่น่าจะรอดอีกแล้ว น้ำไม่ถึงนะครับก็ปล่อยไปเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นต้นแอปเปิลจิ๋วรสชาติก็ไม่อร่อยเท่าไหร่ก็ปล่อยไปนะครับนี่ต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับสวยงามมากแตกพุ่มปีนี้ก็ได้กินแน่นอนครับสำหรับต้นมะเดื่อมี1 ลูก2 ลูก3 ลูก4 ลูก5 ลูก6 ลูก7 ลูก8 ลูก9 ลูก10 ลูกนะครับมะเดื่อฝรั่งต้นนี้รสชาติอร่อยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมซื้อมาเขาติดมาอยู่2 ลูกผมลองกินละหวานมากดูความแตกต่างและความสมบูรณ์ของต้นมะกรูดนะครับต้นนี้โตมากแล้วก็สวยงามออกกิ่งก้านสาขาเพิ่มขึ้นมาเป็นต้นมะกรูดที่สวยงามเบิ่มเพิ่มนะครับนี่ครับจริงๆมีต้นเดียวก็เหลือเฟือกับการทำอาหารกินในครัวเรือนใช่ไหมครับแต่ถ้าจะเปิดร้านอาหารก็ต้องมีหลายๆต้นผมก็มีสต็อกต้นมะกรูดอยู่ที่บ้านอีก5 ต้นนะครับเดี๋ยวจะเอามาปลูกที่นี่ต้นนี้เล็กนิดเดียว ยังไม่แตกกิ่งออกมาเท่าไหร่นะครับนี่แตกกิ่งออกมา1 กิ่ง2 กิ่งนะครับแต่ต้นนี้เห็นแล้วชื่นใจสวยงามครับต้นหม่อนก็สวยงามครับโซนนี้ผมปลูกแตงโมนะครับคาดว่าได้กินผลผลิตแน่นอนแต่จะได้กินกี่ลูกก็คอยติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับราสเบอร์รี่ก็ไม่ตายนะครับอย่างที่ผมเรียนไปผมประสบความสำเร็จในการจัดการระบบน้ำที่สวนผักในเมืองมิชิวากินะครับไม่มีต้นไม้ต้นไหนตายสักต้นถือว่าประสบความสำเร็จส่วนตัวนี้เป็นต้นมะนาวนะครับปีนี้ยังไม่ออกลูกเป็นมะนาวสายพันธุ์เล็กนะครับให้ดูอีกรอบเนี่ยดูความใหญ่ของต้นมะกรูดนะครับถ้าเปรียบเทียบกับต้นไม้ชนิดอื่นที่ปลูกพร้อมๆกันต้นมะกรูดถือว่าโตเร็วมากไปได้ไกลเลยครับดูครับสวยงามภูมิใจ รอดครับรอดแต่ก็มาลุ้นดูในฤดูหนาวที่เมืองนิชิวากิในสภาพอากาศที่มีหิมะตกนะครับผมก็วางแผนไว้ละถ้าเข้าสู่ฤดูหนาวผมก็จะเก็บใบเขาออกให้หมดแล้วก็ตัดตกแต่งกิ่งจากนั้นก็จะใช้ถุงพลาสติกมาคุมต้นเขาไว้นะครับเ
พื่อให้เขาเจออากาศหนาวน้อยที่สุดส่วนระบบท่ออุจจาระท่อน้ำทิ้งนะครับที่ผมได้พูดไว้ว่าเขาจะมาทำให้ผมในช่วงที่ผมเดินทางกลับประเทศไทยปรากฏว่าเขายังไม่เข้ามาทำให้ผมตามที่คุยไว้เพราะว่าตลอดระยะเวลา3 สัปดาห์ที่ผมกลับเมืองไทยที่ญี่ปุ่นนั้นพายุฤดูร้อนเข้านะครับฝนตกตลอด3 สัปดาห์ดังนั้นบริษัทที่เขาจะเข้ามาติดตั้งให้ผมไม่สามารถทำงานได้เขาไม่ได้รับงานเฉพาะบ้านของผมหลังเดียวใช่ไหมครับเขาก็มีคิวก่อนหน้านั้นสำหรับคิวก่อนหน้านั้นก็ทำไม่ได้ดังนั้นแรนดอมในไม่ใช่แรนดอมลำดับในการทำงานก็ต้องล่าช้าใช่ไหมครับเขาก็ต้องไปเคลียร์คนที่เขาจองคิวก่อนให้เสร็จและวันนี้เขาจะแจ้งให้ผมทราบนะครับว่าเขาจะเข้ามาดำเนินการให้ผมได้ในวันไหนก็ต้องรอนะครับก็เข้าใจนะครับเข้าใจที่ประเทศญี่ปุ่นช่วงฤดูร้อนพายุจะเข้าเยอะมันเป็นปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้นะครับสำหรับพายุนี่คือต้นมะเขือเทศนะครับผมไม่ได้ปลูกไว้นะครับท่านผู้ชมแต่เขาออกมาแบบออกมาเองอะ่ะต้นใหญ่ด้วยสวยงามด้วยต้นโตกว่าที่ผมเอามาปลูกคือออกเองอะ่ะเติบโตสวยงามแล้วตัวนี้เขาก็ออกลูกให้ผมละก็จะได้กินผลผลิตของต้นมะเขือเทศต้นนี้นะครับไม่รู้เมล็ดพันธุ์มาจากไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าปีนี้ได้กินมะเขือเทศต้นนี้แน่นอนส่วนสวนหินของผมก็มีต้นหญ้าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับน่าจะขึ้นมาตามรอยต่อของผ้าใบพลาสติกที่ผมคุมไว้ไม่สนิทนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาโดยรวมแล้ว 99% สวยงามนะครับส่วนต้นที่โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวค่อยๆถอนออกอีกทีนึงผมก็ยังไม่สามารถมาอยู่บ้านหลังนี้ได้นะครับเพราะว่าห้องส้วมยังไม่มีก็ต้องรอจนกว่าระบบห้องส้วมระบบประปาต่างๆสมบูรณ์ถึงจะมาอยู่ที่นี่เพื่อทำการรีโนเวทบ้านนะครับไม่อยากจะคิดเลยนะครับถ้าผมไม่ปูผ้าใบแล้วก็เททับด้วยหินผสมคอนกรีตโซนนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นหญ้านะครับดูจากด้านหลังครับด้านหลังที่ไม่ใช่ที่ของผมก็สวยงามมากนะครับสวยงามไปด้วยต้นหญ้าก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ตัดสินใจปูผ้าใบแล้วก็เทหินทับไว้ก็ไม่ต้องจัดการหญ้าเท่าไหร่นะครับส่วนนี้สวยงามนะครับถึงแม้ว่าจะมีหญ้าโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ถ้าผมไม่ทำแบบนี้รับประกันหญ้าเขาก็จะสวยงามแบบโซนนี้นะครับเจอต้นมะเขือเทศอีก1 ต้นนะครับโอ้เป็นมะเขือเทศสายพันธุ์ลูกโตนะครับนี่ครับสวยงามก็จะได้กินผลผลิตแบบไม่ต้องปลูกนะครับเขาออกมาเองถ้าได้ยินเสียงจักจั่นร้องก็ต้องบอกว่านี่คือฤดูร้อนของประเทศญี่ปุ่นนะครับจะร้อนที่สุดในเดือนสิงหานะครับตอนนี้อยู่ช่วงปลายเดือนกรกฎานะครับอุณหภูมิวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะครับอุณหภูมิวันนี้เมืองนิชิวากิเท่าไหร่เลย
วันนี้อุณหภูมิที่เมืองนิชิวากิอยู่ที่30 องศานะครับถามว่าร้อนไหมร้อน แต่ว่าพอหลบเข้าไปภายในตัวบ้านก็จะเย็นสบายนะครับเย็นสบายเปิดพัดลมนี่คือหนาวเลยล่ะนี่คือความแตกต่างของฤดูร้อนที่ประเทศไทยกับฤดูร้อนที่ญี่ปุ่นถึงแม้ว่าจะมีการถกเถียงกันมากมายตามโซเชียลบางคนก็บอกว่าญี่ปุ่นร้อนกว่าประเทศไทยในฤดูร้อนบางคนก็บอกว่าไทยร้อนกว่าอะไรเงี้ยก็ต่างความคิดเห็นนะครับส่วนตัวผมประสบการณ์จะ14 ปีเต็มจะ14 ปีเต็มนะที่ประเทศญี่ปุ่นประเทศไทยร้อนกว่า เพราะว่าฤดูร้อนเดือนเมษาที่บ้านเราเนี่ยหลบไปที่ไหนมันก็ร้อนเปิดพัดลมเหมือนกับเปิดเอาไอร้อนมาเผาตัวครับแต่ที่ญี่ปุ่นจะร้อนแค่ไหนก็ตามในชนบทที่มีต้นไม้มีอะไรเนี่ยหลบเข้าใต้ต้นไม้หรือว่าเดินเข้าไปในโซนแถวป่าเขาหรือว่าแม่น้ำลำธารจะเย็นสบายนะครับแม้กระทั่งน้ำในลำธารก็ยังเย็นนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของฤดูร้อนแต่ที่ประเทศไทยน้ำในลำธารก็จะค่อนข้างอุ่นไม่ถึงกับเย็นมากใช่ไหมครับสามารถลงไปเล่นได้สบายแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยในป่าในเขาถ้าคุณไปเล่นน้ำเนี่ยคุณจะหนาวสั่นเลยนะครับเพราะว่าน้ำที่ญี่ปุ่นนั้นยังเย็นมากในฤดูร้อนเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนะสำหรับฤดูร้อนในเดือนสิงหาวันนี้ผมต้องทำงานนะครับโดยการจัดการหญ้านะครับที่สวนผักไทยเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนตรงนี้อาจารย์ล็อกแล้วก็ครูเปลล่วงหน้าผมไปก่อนละสำหรับก้าพริกจินดาแดงนะครับก็ออกลูกมาแล้วเกือบทุกต้นนะครับบางส่วนก็กำลังเป็นดอกบางส่วนก็เป็นลูกโตแล้วน่าจะประมาณเดือนหน้าน่าจะเก็บผลผลิตได้นะครับส่วนด้านนี้น่าจะเป็นต้นพริกขี้หนูนะครับกำลังออกดอกยังไม่มีลูกออกมาอ่ะมีละนี่ครับเห็น1 ลูกนะครับนี่ครับสรุปโซนนี้เป็นโซนของต้นพริกขี้หนูนะครับส่วน4 แถวด้านนี้เป็นโซนของพริกจินดาแดงสำหรับต้นชิโซะนะครับที่จะมีกลิ่นเหมือนแมลงสีเขียวนะครับที่ใช้กินกับซูชิไม่ใช่ซูชิกินกับซาชิมินะครับก็ออกใบอย่างสวยงามเดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อเนื้อปลาดิบนะครับมากินกับใบชิโซะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องช่วยครูเปลถอนหญ้าก่อนนะครับครับส่วนต้นผักปังญี่ปุ่นนะครับก็กำลังผลิใบออกมาอย่างสวยงามนะครับด้านข้างที่เห็นก็คือต้นผักบุ้งนะครับ
มันคือความบ้าพลังของผมเพราะว่าผมมีเมล็ดผักบุ้งเหลือเยอะมากจะทิ้งก็เสียดายเพราะว่ามันต้องปลูกปีนี้นะครับผมก็เลยเอามาหว่านข้างถนนปรากฏว่าเขาก็ออกมาอย่างสวยงามครับเดี๋ยวจะทยอยตัดไปให้น้องครูมวยทำผักบุ้งไฟแดงได้นะครับสำหรับการทำการเกษตรปีแรกที่เมืองนิชิวากิก็ทุลักทุเลเพราะว่าไม่มีประสบการณ์ปีหน้าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับพอเราถอนหญ้าเสร็จความสวยงามของแปลงผักไทยของผมที่เมืองนิชิวากิก็ปรากฏขึ้นมานะครับตอนนี้ระบบน้ำของเราก็ถือว่าใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าการกระจายน้ำนั้นเริ่มจะไม่ทั่วถึงเพราะว่าพอกล้าพริกเขาโตสปริงเกอร์น้ำมันก็พุ่งไม่ทะลุต้นไม้นะครับก็ทำให้บางแถวไม่ได้รับน้ำเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะเดินทางมาแก้ไขเพราะว่าถ้าไม่แก้ไขเดี๋ยวเข้าสู่เดือน8มันจะร้อนยิ่งกว่านี้นะครับต้นไม้ที่กำลังออกดอกแล้วก็ออกลูกจำเป็นต้องใช้น้ำเยอะใช่ไหมครับถ้าไม่แก้ไขก็อาจจะตายได้ตอนนี้อาจารย์ล็อกกับครูเปียวกำลังซ่อมสายน้ำหยดของผมนะครับก็มี FC แนะนำให้ผมลองใช้ซิปล็อกในการล็อกตรงจุดข้อต่อต่างๆนะครับเพื่อความแข็งแรงไม่ให้สายยางเขาหลุดผมจะซ่อมเฉพาะโซนต้นมะละกอนะครับยิงยาวไปถึงต้นเชอร์รี่แล้วก็ทับทิมด้านหน้าของสวนครับส่วนนี้ก็เป็นต้นกระเพราชอบแสงแดดแล้วก็ชอบน้ำถ้ามีแต่แสงแดดก็จะตายไม่มีน้ำก็จะไม่เติบโตโซนนี้ต้องรีบแก้ไขด่วนนะครับเพราะว่าน้ำกระจายมาไม่ถึงส่วนโซนในที่ผมปลูกโซนที่ผมปลูกต้นแตงกวานะครับก็จะเอาหลักมาปักอีกสักเล็กน้อยก็พอนะปีนี้ก็เอาแค่นี้ก็พอเพราะว่าไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายสำหรับต้นแตงกวาแต่สิ่งที่ทำให้ผมยิ้มได้ก็คือต้นตะไคร้นะครับเติบโตแน่นอนไม่ตายครับผมมั่นใจว่าไม่ตายถึงแม้ว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าไม่ตายแน่นอนนะครับแต่ต้นพริกไม่รอดสำหรับฤดูหนาว
ได้เวลาเก็บผลผลิตนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บผักบุ้งก่อน แล้วก็ตามด้วยกะเพราโหระพาใบนางรักนะครับเมล็ดนางรักแล้วก็ต้นมิ้นนะครับดูเหมือนมันไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเก็บออกมาแล้วบอกได้เลยว่าเยอะมากนะครับนี่ครูเปียวเก็บได้มา1 กรัมนะครับก็จะกระจายแจกจ่ายไปให้กับน้องๆครูมวยไทยทั้ง4 สาขาส่วนอาจารย์ล็อกก็ไปได้เก็บตามที่ผมหว่านไว้นะครับก็ได้มา1 ถุงตรงนี้เราสามารถตัดออกหมดเลยนะครับตัดแล้วเดี๋ยวเราจัดระเบียบแถวอีกรอบหนึ่งอาจารย์ล็อกจัดการระเบียบแถวนะครับเพราะว่าตอนที่ผมหว่านแบบโหดมากนะครับจนเขาขึ้นมาทีมากพอทีการเจริญเติบโตก็ไม่ดีดังนั้นเดี๋ยวเราจะจัดระเบียบสังคมของต้นผักบุ้งนะครับหลังจากที่เราตัดต้นผักบุ้งเรียบร้อยนะครับตอนนี้อาจารย์ล็อกก็กำลังตกแต่งนะครับตกแต่งให้สังคมของผักบุ้งมีจำนวนน้อยลงนะครับต้องถอนออกเพราะว่าผมหวานเยอะมากนะครับโอเวอร์จนเกินไปนะครับนี่ครับดูตอเขาจะเห็นได้เลยว่าผมหวานแบบถี่มากซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับสำหรับการปลูกผักบุ้งตอนนี้ผมหวานผมบ้าพลังนะครับเพราะว่ารีบนะครับรีบแล้วก็ไม่อยากจะทิ้งเมล็ดพันธุ์ไปตอนนี้ครูเปียวกำลังตัดใบโหระพานะครับประมาณนั้นเลยครับตัดต่ำๆมันจะได้แตกออกมาเยอะๆเมื่อเราเริ่มตัดใบโหระพานะครับกลิ่นของโหระพาก็ฟุ้งกระจายไปทั่วสวนของผมซึ่งเป็นกลิ่นที่หอมสำหรับคนไทยนะครับแต่คนญี่ปุ่นบางคนไม่ชอบนะตอนนี้ก็เป็นการเก็บใบเมล็ดนางรักนะครับเท่าที่ผมรู้ก็เอาใส่กับแกงหน่อไม้ใช่ไหมครับครูเปียวผัดใส่ฟักทองผัดใส่ฟักทองเดี๋ยวต้องจัดแล้วครับสำหรับเมล็ดใบนางรักเดี๋ยวจะเอาไปผัดใส่ฟักทองนะครับต่อไปผมจะเก็บผลผลิตของแตงกวาญี่ปุ่นนะครับเห็นแล้วอย่าตกใจนะครับนี่ครับลูกเบิ่มเฮิมนี่ครับนี่ยังไม่ใช่ลูกใหญ่ที่สุดนะครับเดี๋ยวจะมีลูกใหญ่กว่านี้นะครับนี่เจอละลูกใหญ่ไหมครับนี่ลูกเบิ่มเฮิมเลยก็ถามว่าชั่วโมงนี้อร่อยที่สุดไหมไม่ครับเพราะว่าเขาเลยจุดพีคของเขาไปแล้วแต่ก็ยังกินได้อยู่นะครับ
ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องประมาณแบบนี้ครับนี่ครับ ถ้าให้อร่อยต้องแบบนี้เลย ต้องลูกขนาดนี้นะครับ แล้วผิวเขายังตะปุ่มตะปำอยู่ คือสุดยอดของความอร่อยสำหรับแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ ถ้าปล่อยให้เขาโตจนผิวเขาเนียนละเอียด รสชาติก็จะไม่อร่อยเท่าที่ควร เพราะว่ามันแก่นะครับนี่ไหมนี่เจออีกครับเขาจะโตเร็วมากนะครับ โตแล้วเร็วแบบสุดๆนี่เจอนี่อีกลูกหนึ่งลูกเบิ่มเพิ่มนี่ครับ ถ้าเอาไปทำส้มตำก็น่าจะได้อยู่นะฮะกินสดก็พอไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวมีอีกไหมดูก่อน ถ้าหาไม่เจอนี่คือจบเลยนะ ไม่ได้กินเลยลูกนี้ยังลูกเล็กอยู่เดี๋ยวครั้งต่อไป เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่นะครับ ปีหน้าผมจะตั้งใจปลูกให้ดีกว่านี้นะครับ จะตั้งใจปลูกแตงกวาญี่ปุ่น ให้ได้ผลผลิตเยอะกว่านี้แล้วก็สวยงามกว่านี้ ปีนี้ปลูกแบบไม่ตั้งใจนะครับ ผลผลิตก็เลยไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่านะครับน่าจะหมดแล้วสำหรับแตงกวานี่คือต้นขิงนะครับ ก็แตกหน่อออกมาอย่างสวยงามครับ มีนี่อีกต้นหนึ่ง2 ต้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นข่านะครับ เอาไว้ทำต้มยำแล้วก็ตำน้ำพริกนะครับ ส่วนนี้จะเป็นขมิ้นนะครับขมิ้นก็มีเกือบครบทุกอย่างนะขาดกระชายนะ เดี๋ยวผมจะหามาปลูกสำหรับปีแรกที่ปลูกผักที่สวนผักไทยในเมืองนิชิวากิที่บ้านของผมหลังนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จตามความคาดหมายครับไม่ได้แย่สิทีเดียวก็รออีกสักประมาณ1 เดือนก็น่าจะได้เก็บผลผลิตของพริกเพราะว่าตัวนี้ก็ออกลูกสีเขียวมาหลายต้นนะครับถ้าจะเก็บไปกินตอนนี้ก็ได้นะแต่ยังไม่เก็บเดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งผมจะมาที่นี่เพื่อจัดการระบบน้ำอีกรอบหนึ่งเตรียมความพร้อมรับมือฤดูร้อนอันสุดโหดของประเทศญี่ปุ่นในเดือนสิงหาคมนะครับถ้าผมไม่จัดการโอกาสที่ต้นพริกของผมนั้นจะล้มหายตายจากก็มีสูงนะครับดังนั้นจึงเป็นภารกิจของผมที่จะต้องจัดการก่อนเข้าสู่เดือนสิงหาคมวันนี้ผมทักจากทักสตอรี่ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกับผลงานอลังการงานสร้างของผม ที่สวนผักไทยในเมืองนิชิวากินะครับรู้สึกมีความสุขนะครับปลาปลื้มกับการทำสวนครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จสามารถเก็บใบกะเพราโหระพาใบนางรักนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพริกตะไคร้ก็มีเรียบร้อยแต่ปีนี้จะไม่เก็บจะไม่ตัดเลี้ยงเขาไว้ก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ